ค่ะไม้ค่ะอยู่ร้านรู้สาขาสาทรค่ะทำงานมาเดือนนี้เดือนที่7แล้วค่ะสวัสดีค่ะโมค่ะอยู่ร้านรู้สาทรทำงานมาปีนิดๆแล้วค่ะจริงๆหนูเข้ารูทมาเพื่อต้องการที่จะแข่งบาริสต้าชอยโดยเฉพาะเลยคือแบบเราอยากที่จะชาเลนจ์ตัวเองตรงนี้พอเราได้เห็นการแข่งขันของบาริสต้าชอยแล้วเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ทำให้บาริสต้าได้มีความคิดสร้างสรรค์ในการคิดเมนูออกมาแล้วก็ได้ขายหน้าร้านจริงๆหลับหูหลับตาเข้าไปไฟอย่างเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ได้คิดก็มีคนบอกเฮ้ยมุกกับไม้ผ่านเขาลองนะว่าฮะจริงเหรออะไรอย่างเงี้ยแบบเรายังไม่รู้เลยไม่ได้คิดว่าจะชนะไม่ได้คิดว่าจะชนะไม่ได้คิดอะไรเลยค่ะคือแค่แบบเฮ้ยลองดูสักครั้งหนึ่งคือน้องกินพีนัทบัตเตอร์กับแจมทุกเช้าเลยมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากเอาเมนูนี้มาคิดเราเห็นมุกถามแล้วเรารู้สึกว่าเราสนใจที่แบบทำนมถั่วเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเหมือนวันนั้นเรามีไซรัปและเนี่ยมีนมแล้วเราก็เอามาใส่ทำเป็นดิ้งหนึ่งขึ้นมาแล้วก็ลองชิมกันแล้วสรุปก็เวิร์กดีอร่อยนี่ใช่ก็อร่อยดีไซรัปองุ่นสุดท้ายก็เลยมาเป็นพีนัทบัตเตอร์แอนด์เกรปค่ะใช่มีแต่คนบอกว่ามันไม่บาลานซ์กันในนมพีนัทกลิ่นถั่วอบมันแรงแต่บอดี้มันไม่มีเลยก็เลยมีอินทผลัมเข้ามาเป็นตัวช่วยไงแล้วก็เอามาปั่นกับอินทผลัมช่วยให้มีบอดี้ในระดับหนึ่งไซรัปนะคะเขาก็จะใช้องุ่นทั้งลูกเลยนะคะเอาลงหม้อไปเลยแล้วก็เอาใส่น้ำตาลใส่น้ำผึ้งค่ะแล้วก็ใส่น้ำเลมอนนิดหน่อยแล้วก็ต้มจนมันละลายแล้วเราก็เอาไปกรองค่ะให้เหลือเป็นแค่ไซรัปใสๆสีแดงๆดิ้งเนี้ยมันจะแบบไม่มีส่วนผสมของเนยไข่อะไรเงี้ยก็คือตัวแครกเกอร์เราก็เอากากถั่วมาผสมกับแป้งสาลีแล้วก็น้ำตาลหนองบัวแค่นี้แล้วก็มารีดเป็นแผ่นบางๆทำเป็นแครกเกอร์จุดขายของเราคือแบบซีโร่เวทแล้วก็เป็นวีแกนใส่ไซรัปไปก่อนแล้วก็ใส่น้ำแข็งเสร็จก็ใส่คอนแล้วก็ใส่นมเป็นเลเยอร์สีแดงน้ำตาลแล้วก็สีขาวแล้วก็วางด้วยการนิชเป็นแครกเกอร์แนะนำให้ใช้หลอดดูดจากด้านล่างขึ้นมาข้างบนค่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็จะคนกินก็ได้เพราะว่าถ้าทำวิธีนี้มันจะทำให้ได้กลิ่นของตัวองุ่นชัดขึ้นฟีดแบ็กของลูกค้าเนี่ยคืออันนี้มันแปลกนะแต่กินไปแล้วก็อร่อยแล้วตกลงมันคืออร่อยใช่ไหมมันแบบเป็นสิ่งใหม่ที่ทุกคนไม่เคยกินมาก่อนที่เราเจอมาลูกค้าแบบชอบแบบเฮ้ยไม่เคยแบบทานนมถั่วมาก่อนเลยบางคนไม่รู้ด้วยว่าถั่วสามารถเอามาทำเป็นนมได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเขาค่อนข้างว้าวมากๆเลยเขาเหมือนซื้อไปแล้วแก้วหนึ่งนะแล้วเขาก็เดินกลับมาแล้วก็มาซื้ออีกแก้วหนึ่งแบบหนูแบบทัดใจมากเลยตอนนั้นฝากบาริสต้าชอยเดือนนี้ด้วยนะคะ PB&G โคบูค่ะสามารถมาทานได้ที่รูททุกสาขาเลยจนถึงสิ้นเดือนมีนาค่ะฝากถึงดิ้งเดือนหน้าด้วยค่ะก็เป็นดิ้งของพี่ที่เพิ่งเข้ามาใหม่เหมือนกันค่อนข้างน่าสนใจค่ะก็รอติดตามกันด้วยอย่าลืมไปลองทานกันนะคะบ๊ายบาย